ที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือว่าผมเนี่ยไม่ได้เลือกรับราชการเพราะว่าเงินเดือนน้อยหรือเงินเดือนมากผมรู้แค่ว่าไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายมันก็หยุดไม่ได้อยู่ดีแล้วมันก็ไม่รวยอยู่ดีนะคือถ้าเป็นสิ่งที่คุณหมอท่านพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือว่าอุปนิสัยที่3เนี่ยคือว่าการเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อนผมเองเนี่ยนะครับก็มีลำดับความสำคัญในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับในการที่ผมจะทำอะไรบางอย่างคือพูดง่ายๆมีอยู่3สิ่ง1สิ่งที่เราต้องทำ2คือสิ่งที่เราควรทำแล้ว3คือสิ่งที่เราอยากทำนะสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยยังไงผมต้องทำอยู่แล้วไม่งั้นผมไม่รอดนะเช่นผมต้องกินข้าวผมต้องนอนหรือผมต้องแบบทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เรารอดชีวิตจริงไหมครับหรือแม้กระทั่งการหางานประจำทำที่จะทำให้เรามีรายได้สักก้อนหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยอยู่รอดได้คือถ้าเกิดวันนี้นะครับเราอยู่ยังไม่รอดเลยแล้วเราจะรวยได้ไงจริงไหมนั้นคือเราก็ต้องเอาตัวรอดได้ก่อนผมก็มองเลยว่างานอะไรนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ผมเชื่อว่าถ้าเรานะครับทำงานเนี่ยเราก็อยู่รอดได้ทุกคนเคยได้ยินคำที่เขาบอกนี่ไหมครับไม่มีความจนในหมู่คนขยันเคยได้ยินไหมแต่มันมีคำว่ารวยอยู่ในนั้นไหมจริงไหมนั้นคือขยันไม่ได้แปลว่าจะรวยจริงไหมฮะคือคุณไม่จนคุณไม่จนก็คือไม่อดตายถ้าขยันผมก็รู้เลยว่าถ้าวันนี้เราจะขยันทำอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วอนาคตจะเป็นยังไงผมก็เลือกเลยครับว่าจะไปอยู่อะไรดีตอนนั้นถ้าเกิดผมไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนเหมือนเพื่อนเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็คงไม่มีเวลาได้ไปสร้างชีวิตเลยได้ทำงานเพื่อเลี้ยงชีวิตให้รอดไปแต่ละเดือนเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าเงินเดือนมันก็บอกแล้วว่าให้ใช้เป็นเดือนใช่ไหมครับเงินเดือนของใครใช้ได้ทั้งปีบ้างครับก็เรียกเงินปีจริงไหมเพราะว่าอย่างนั้นนะฮะรุ่นพี่ผมบอกว่าเงินเดือนของเขาเหมือนประจำเดือนเลยนะบอกเป็นยังไงพี่บอกมาเดือนละครั้ง 2-3 วันหมดบอกเอ้าแล้ว 2-3 วันหมดแล้ววันที่เหลือทำไงพี่ก็พึ่งมาม่าเพราะอย่างนั้นนะพอแล้วก็รอเงินเดือนรอบใหม่นะฮะระวังประจำเดือนขาดนะพี่นะครับใช่ไหมฮะเพราะถ้าเกิดว่าเดือนไหนเครียดจัดแล้วมันขาดไปก็อยู่ไม่รอดจริงๆนะฮะแล้วผมก็คุยกับเขาก็มีโอกาสนะว่าถ้าเราเลือกทำอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันต้องกินเวลาเราไปทั้งชีวิตมันกินเวลาเราไปทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์แล้วเราก็เหนื่อยสุดๆเลยจนเราไม่สามารถสร้างชีวิตหรือสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ผมว่าถ้าเราเลือกทำงานแบบนั้นนะครับเราก็อยู่บนความเสี่ยงเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเมื่อกี้ผมฟังท่านอาจารย์กองคำพูดก็เหมือนเราจะไปเชียงรายแต่เราขึ้นรถไปหาดใหญ่โดยที่เราไม่รู้ตัวว่ารถคันนี้ไปหาดใหญ่แล้วพอตื่นมาอีกทีไปถึงเพชรบุรีมันไม่รู้ตัวไงคือบางทีเราก็ไม่รู้ตัวถ้าเกิดเราไม่เคยคิดนะครับผมก็เลยคิดเลยว่าเราต้องทำอะไรก่อนตอนที่ผมเลือกรับราชการเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าการรับราชการเนี่ยมันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้ววันธรรมดาเนี่ยมันเลิก4 โมงเย็นสบายๆอยู่แล้วแถมมีวันลากิจลาป่วยอะไรได้อีกด้วยนะผมก็มองเลยว่าเงินเดือน 7,900 ก็จริงเว้ยแต่มันเหลือเวลาให้เราไปสร้างชีวิตได้นะที่จะมาทำธุรกิจเอ็นตาให้ประสบความสำเร็จตอนนั้นผมมองอย่างนั้นไม่ว่าจบเภสัชไปปุ๊บไปรับราชการอยู่โรงพยาบาลหรือเป็นเซลล์ขายยาสุดท้ายมันก็ไม่รวยอยู่ดีผมก็มองว่าไปเปิดร้านยารวยไหมมันก็ไม่รวยอยู่ดีนะครับเพราะว่าร้านขายยาถ้ากำไรดีๆเดี๋ยวก็มีเพื่อนมาช่วยขายอยู่แล้วจริงไหมครับก็คือมาเปิดใกล้ๆกันเนี่ยแข่งกันขายนั่นแหละฮะนั่นคือโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยผมไม่ได้อยากรวยเพราะว่าผมโลภนะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเอาตัวรอดแล้วเนี่ยเราก็ต้องรวยเพื่อคนที่เรารักเพราะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องทำอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราควรทำเนี่ยก็คือตอบแทนบุญคุณพ่อแม่หรือว่าคนที่เรารักแล้วยิ่งในอนาคตถ้าเราจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองเนี่ยเราควรจะดูแลเขาให้ได้ดีไหมครับดีไหมก็ต้องดีนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าขอลูกสาวเข้ามาแล้วมากัดก้อนเกลือกินเราจะขอมาทำไมจริงไหมฮะนั้นเราก็ต้องเตรียมไว้เผื่ออนาคตข้างหน้านะครับสำหรับครอบครัวของเรานะฮะที่จะนี้สมควรได้เป็นสามีไหมครับแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับก็มีไปแล้วนะฮะไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนนะฮะแต่สิ่งสุดท้ายเนี่ยที่ผมเลือกไว้เป็นสิ่งสุดท้ายก็คือสิ่งที่ผมอยากจะทำผมเนี่ยมีความฝันของผมนะครับคือผมอยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแต่ผมไม่รู้เขาจะรับผมหรือเปล่านะเพราะตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยผมชอบมากๆเลยตอนที่ไปเรียนผมก็สนิทกับอาจารย์นะครับเพราะว่าเราใฝ่ฝันอยากจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยใช่ไหมฮะมีแต่คนยกย่องยกมือไหว้เราเรียกเราว่าอาจารย์ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยผมก็ไปซี้กับเขามีวันหนึ่งเนี่ยผมก็นั่งคุยกับอาจารย์อยู่ในห้องพักครูแหละสนิทกันแล้วอาจารย์ก็ดูไฮโซมากๆเลยจบจากจุฬาแล้วก็ไปต่อที่เมืองนอกที่เมืองนากลับมานะครับแล้วก็แบบขับรถหรูเลยครับจี๊ปแกรนด์เชโรกีคันหนึ่งหลายล้านมาสอนแล้วก็พันผ้าพันคอกุชชี่ใส่แว่นตุ๋ยหิ้วกระเป๋าอะไรของแกกับไฮโซแล้วบอกอาจารย์นี่ดูดีจังเลยนะแล้วผมก็นั่งคุยกับแกอยู่ในห้องสักพักหนึ่งก็มีนักการเนี่ยเซ็นซองขาวให้เขาบอกอาจารย์โดนไล่ออกแล้วเหรอได้ซองขาวบอกไม่ใช่เงินเดือนชั้นผมก็สนิทกันไงฮะอาจารย์เงินเดือนเท่าไหร่
คืออาจารย์ท่านก็รู้ว่าผมก็อยากเป็นอาจารย์ก็เลยบอกว่าอย่ารู้เลยรู้เดี๋ยวไม่อยากเป็นอาจารย์โอ้โหมันจะมหาศาลขนาดนั้นเลยเหรอวะเราคิดในใจอย่างนี้นะผมก็พยายามเซาซีแกก็ไม่บอกนะสักพักนึงมีโทรศัพท์เข้ามาหัวหน้าภาคโทรเรียกแกก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์มานะไปหาหัวหน้าภาคแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันกันแล้วก็ทิ้งให้ผมอยู่กับซองเงินเดือนของเขาในห้องพักครูเพื่อนๆว่าผมจะเปิดดูไหมครับมันจะเหลือเหรอจริงไหมครับสนิทกันอยู่แล้วอาจารย์ไม่ว่าเราหรอกเราก็เปิดดูนะ8 5แล้วก็0อีก4ตัวโอ้โหอาจารย์เลยว่าเงินเดือน850,000แต่ระหว่าง0 4ตัวมันมีจุดทศนิยมอยู่ตรงกลางตายละ8,500ยังไม่ได้ค่าผ้าพันคอแกเลยจริงไหมครับได้เล่าอาจารย์ทำไมดูรวยจังเลยคือบ้านแกรวยไงนะผมก็เลยบอกเฮ้ยไอสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยมันอาจจะไม่ให้ในสิ่งที่เราอยากได้จริงไหมงั้นผมคงต้องเอามันไว้ทำทีหลังผมคิดอย่างนั้นนะครับผมควรจะทำสิ่งที่ผมควรทำก่อนก็คือทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วร่ำรวยขึ้นมาคือจริงๆคำว่าร่ำรวยในมุมมองของผมคือมีเงินมากกว่าตัวเราจะใช้อะแล้วมันเหลือแล้วไปให้แม่ให้คนที่เรารักหรือว่าตอบแทนบุญคุณคนที่เรารักคนที่มีพระคุณกับเราแล้วก็ตอบแทนสังคมได้นั่นแหะผมเรียกว่ารวยแต่ถ้าเกิดเรามีเงินเยอะแต่เราก็ใช้จนไม่เหลือมีแต่หนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้รวยอยู่ดีนะครับก็เลยมองหาว่าเราควรทำอะไรก่อนบอกตรงๆเลยในหัวผมรู้ว่าผมต้องทำอะไรตื่นมาผมก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันผมต้องกินข้าวผมรู้นะครับแล้วผมก็รู้ว่าผมอยากทำอะไรแต่ผมยังไม่รู้จริงๆว่าผมควรทำอะไรก่อนตอนนั้นผมก็ต้องหาไงครับผมก็หาว่าผมควรทำอะไรก่อนผมรู้อย่างเดียวครับว่าสิ่งที่ผมควรทำเนี่ยมันคงจะต้องเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้คนที่เรารักเนี่ยเขามีความสุขในทุกวันแม่ทุกวันพ่อทุกวันปีใหม่ทุกวันตรุษจีนเชงเม้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรากลับบ้านทุกครั้งเนี่ยคุณแม่จะถามเราว่าเป็นไงบ้างลูกพอเรากลับบ้านแล้วเรากำลังจะกลับกรุงเทพนะครับผมบ้านอยู่สมุทรสงครามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนเงินเดือน 7,900 ที่อยู่อย.เนี่ยแม่ก็ถามว่าเป็นไงลูกเงินพอใช้ไหมลูกนะถามว่าเราสบายใจไหมครับที่แม่ถามคำนี้เพราะผมบอกว่ามันไม่ค่อยพอหรอกแม่เขาควักเงินมา 3,000 5,000 ให้เราเพื่อนๆแล้วผมจะดีใจไหมแม่ควักเงินให้เรา 5,000 ดีใจไหมครับดีใจดิเงินจะไม่พอใช้เราไม่ดีใจได้ไงจริงไหมฮะดีใจจริงๆนะแต่ลึกๆในใจก็รู้สึกละอายใจไงว่าแบบเฮ้ยทำไมทุกครั้งที่เรากลับบ้านเนี่ยเรายังไม่เติมเงินให้แม่เลยนะเรายังต้องขอเงินแม่ตั้งแต่เราเกิดจนเราโตจนเราเรียนมหาวิทยาลัยจนเราเรียนจบเราก็ยังต้องขอเงินแม่อีกไอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเรียนหนังสือนะเว้ยเราจบปริญญาตรีเป็นจุฬานะเว้ยนั้นคิดอย่างนี้จริงๆนะครับนั้นผมก็เลยมองว่าอะไรที่เราควรทำก็เลือกจากผลลัพธ์ของมันก่อนเหมือนกับอุปนิสัยข้อที่ 2ที่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเริ่มจากจุดมุ่งหมายในใจนะครับเพราะวันนี้ถ้าทำไปแล้วอีก1 ปีอีก2 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดมันไม่ได้ในสิ่งที่ผมต้องการคือมันไม่เหลือพอที่จะให้แม่เราเนี่ยสบายใจแล้วก็เกษียณชีวิตให้เกษียณอายุให้เขาเรียกอะไรคือคนธรรมดาเขาเกษียณกัน60ใช่ไหมแม่ผม70ก็ยังทำงานอยู่เลยครับเพราะเขายังเป็นห่วงคนเล็กไงคนที่9เนี่ยห่วงที่9นี่นะครับนั่นคือต้องทำให้เขาหมดห่วงแล้วเขาก็จะได้ยกกิจการที่บ้านให้พี่ชายไปแล้วแม่ผมจะได้ไม่ต้องมีภาระเปิดมาเฝ้าร้านอะไรทุกวันนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของผมในตอนแรกผมก็ต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อนก็คือเลือกทำธุรกิจเรียมตาหลายๆคนบอกผมว่าผมบ้านะที่มาทำธุรกิจนี้เดือนแรกก็มีรายได้แค่ 3,000 นะครับเวลาออกจากอย.อีกนะตอนนั้นแม่เขาบอกว่าอะไรวะเนี่ยเรียนให้มันเดือนละ10,000จบไปอยู่อย.เหลือ 7,900 ลาออกมาทำเอ็มตาเหลือ 3,000 ลูกแม่จะเลื่อนลงเรื่อยๆเลยแม่ว่าอย่างนั้นผมว่าแม่ยังไม่เข้าใจผมว่ามันคือการสะสมนะเดือนแรกผมมีเครือข่ายอยู่14 คนเพียงแต่ว่าผมไม่เอา14 คนนั้นไว้ที่บ้านผมชวนเขาเข้ามาเรียนรู้ซึ่งถามว่าเขามาเรียนทั้ง14 คนไหมเขาไม่ยอมมาทั้งหมดอยู่แล้วเพียงเขามีบางส่วนมาก็พอ1 คนที่มาเรียนรู้นะครับจะเป็น1 คนที่มีความรู้1 คนที่มีความรู้จะกลายเป็น1 เครือข่ายได้เหมือนตอนที่ผมเรียนจบจากคณะเภสัชมาเนี่ยอาจารย์ก็มุ่งหวังว่าเภสัช1 คนเนี่ยดูแลคนไข้ได้หลายร้อยคนจริงไหมครับนั่นก็คือ1 คนที่มีความรู้นั่นเองวันนี้เราก็เลยต้องเอาตัวเข้ามาเรียนครับเราก็เลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อนแล้วก็เอาตัวเข้ามาเรียนนะเพื่อทำให้เราสามารถสร้างเครือข่ายได้แล้วผ่านไป5 เดือนก็มีรายได้ขึ้นหลักแสนผมก็ดีใจนะครับเราก็รีบซื้อทองกลับไปให้แม่นะเอาไปอวดแกนึกว่าแกจะดีใจนะครับแกตกใจไม่กล้ารับเขาบอกคุณไปขายยาบ้ามาป่ะบอกทำไมแม่ถึงคิดอย่างนั้นแม่ไม่เชื่อในธุรกิจเอ็มสตาร์เลยเหรอแม่บอกมันจะเป็นไปได้ไง5 เดือนก่อนเงินเดือน3,000ผ่านไป5 เดือนบริษัทบ้าอะไรขึ้นเงินเดือนเป็นแสนแม่ว่าไหมเพราะมันไม่ใช่เงินเดือนไงแม่ไม่เข้าใจผมก็บอกสมมติผมเปิดร้านอาหารอร่อยวันแรกมีคนมากิน14 คนขายได้ 3,000 แม่แต่มันอร่อยมากเลยอ่ะแล้วผ่านไป5 เดือนมีลูกค้าหลายร้อยเป็นไปได้ไหมครับก็แม่ก็พอเข้าใจเพราะที่บ้านก็เปิดร้านขายเครื่อง